my god เบิ่งจ้าสวัสดีจ้าแอลจ้าสองเมืองเกินลอยจ้าพี่น้องจ้ามาเจอกับแอลอีกแล้วนะจ้าน้องมื้อนี้นะคะเดี๋ยวแอลจะพามาเบิ่งสวนดอกไม้ของแอลนะคะหลังพายุเห็บเข้ามาเนาะจ้าเนาะหมู่บ้านตอน6 โมงเช้าแอลได้ไลฟ์สดไปนะคะเกี่ยวกับพายุอากาศทางมันแอลเนาะทั้งลูกเห็บลงนะคะทั้งฝนตกทั้งลมทั้งฟ้าห้องเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันนะคะว่าดอกไม้ในสวนของแอลมันจะเสียหายหลายขนาดใดจ้ามาจ้ามาเบิ่งน้ำกันน้ำแอลจ้ามาแล้วแอลจะพาเริ่มจากสวนหน้าบ้านของแอลเลยนะจ๊ะเนาะสวนย่อมของแอลน้อยๆนะคะรู้สึกว่าบอนไซของแอลจะเสียหายนิดนึงนะคะมันจะกิ้งหักเนาะแล้วดอกแต่ว่าดอกคลิมาติกนะคะคลิมาติกก็ยังสวยจ้ะนะคะดอกคลิมาติกก็ยังโอเคจ้ะเพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นมันอยู่ใต้ต้นซากุระเนาะจ้ะเนาะต้นซากุระก็จะปกป้องคุ้มครองมันอยู่จักหน่อยจ้ะอันนี้ก็คือดอกคลิมาติกนะคะดอกคลิมาติกสวยๆจ้ะนะคะดอกคลิมาติกนี่แอลบ่จะนำให้กินนะคะส่วนมากก็จะพากันกินนะคะแต่ว่าคลิมาติกเนี่ยมันสะสมสารพิษเนาะจ้ะเนาะนะคะดอกคลิมาติกนะคะหยอดมันเนาะห้ามกินเลยนะจ๊ะห้ามกินจ้านะคะตัวเองเฮ้ดูนาดูสบายดีหญิงไม่ร้องเหรอจ้าวันเนี้ยตัวเองไม่ร้องเหรอวันเนี้ยอืมโอเคแปลงดอกไม้แปลงนี้บ่เสียหายหลายจ้าเพราะว่าต้นซากุระปกป้องไว้เนาะจ้าเนาะฮะโอ้ยแอบว่าท่านมีเวลาเห็ดทำความสะอาดเลยอ่ะโอ้ยคลิมาติกเดี๋ยวแอลจะต้องเอาคลิมาติกขึ้นจักหน่อยก่อนจ้ามันหล่มลงเนาะคลิมาติกอันนี้คลิมาติกดอกซ้อนเนาะจ้าเนาะซ้อนกลิ่นนะคะซ้อนดอกเนาะดอก2 สั้นนะคะโอเคดอกคลิมาติกเยอะส่วนห้างนี้เนาะจ้าดอกกุหลาบพันปีนะคะก็เริ่มโรยแล้วเนาะจ้าเนาะเริ่มหมดหนาของมันออกแล้วนะคะเคล็ดลับในการที่จะให้ดอกกุหลาบพันปีนะคะสวยต่อไปเนาะดอกที่แห้งแล้วเขาก็หักกิ่งออกมันเนาะจ้าเนาะกิ่งไม้มันจะได้เกิดขึ้นมานะคะเห็นไหมคะเราจะหักดอกเก่าออกเนาะจ้าเนาะเพื่อที่จะได้กิ่งใหม่เพื่อที่จะให้ดอกไม้เกิดขึ้นมาค่ะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือกิ่งไม้เนาะจะเด็ดดอกเก่ามันออกนะจ้าเนาะเคล็ดลับนะคะหลังจากที่ดอกกุหลาบพันปีนะคะเริ่มแห้งแล้วนะคะก็เด็ดกิ่งตรงนี้ออกเลยจ้าพี่น้องจ้านะคะโอเคค่ะอันนี้ก็ดอกฟลอมเนาะสีแดงนะคะโอเคเดี๋ยวได้ทางนี้ก็เสียหายดอกลิลลี่ก็โอเคนะคะไม่เสียหายอะไรโอ้ยจะเสียหายอยู่วายดอกแอลเห็นปะ3 ดอกค่ะหักไปเลยเนาะถือมันถือบอกเห็บหักไปเลยจ้ะโอ้ทางนี้ก็โอ้ตาย2 ดอกอีลูกอีแม่นะคะโอ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะกุหลาบแอลเนาะแห้งเลยเฉียวเลยดอกเกราเนี่ยก็เกิดมาอยู่ดอกจ้าแต่ว่าก็เสียดายเนาะสงสารมันพร้อมคงจะเจ็บหนาดูเลยนะคะอ้อยทางนี้โอเคจ้ะนะคะส่วนทางระเบียงบ้านแอลก็โอเคนะคะดอกไม้ยังบานแต่ว่าช่ำหน่อยๆนะคะดอกไม้ก็รู้สึกว่ามันจะช่ำๆอยู่นะคะโอเคค่ะกุหลาบเนาะกุหลาบกินมันก็กีบมันก็โรยแล้วนะจ๊ะเนาะโอเครู้สึกว่านี่เดี๋ยวแอลจะต้องตัดออกนะคะแอลจะต้องตัดออกเพราะว่าอุ้ยดอกกุหลาบแอลช่ำอ่ะดอกกุหลาบช่ำหมดเลยนะคะมาเจอลูกเห็บเนาะอ๋อยเดี๋ยวแอลจะต้องทำความสะอาดมันแล้วนี่ต้องตัดมันออกก่อนแล้วนะคะเห็นป่ะเจ้าดอกน้อยๆกันนะหักนะคะมันเป็น2 สีนะพี่น้องมันเป็นสีขาวกับสีแดงจ้ะแต่ว่าเมื่อเจอลูกเห็บแล้วมันก็โอ้ my god นะคะเดี๋ยวให้เบิ่งข้างนั้นนะจ้ะเนาะอากาศก็เริ่มจะดีแล้วแต่ว่าห้อนจ้ะห้อนหลายนะคะโอ้ยอันนี้ก็ต้นกุหลาบนะคะต้นกุหลาบหน้าบ้านแอลจะเอาไว้ใต้
ตู้ใบสนีย์ตู้จดหมายเนาะจ้ะสีชมพูเนาะกระถือกะโอ้โหรู้สึกว่ามันจะช่ำรู้สึกว่าจะช่ำมากจ้ะนะคะโอเคดอกจัสมินนะคะดอกมะลินะคะกะถือกน้ำฝนแล้วมันก็ร่วงล้นแล้วจ้ะเนาะโอเคส่วนนี้ก็คือภาษาไทยก็จะเอิ้นดอกนี่อย่างเนาะแอลก็จำบ่ได้นะคะแต่ว่าอยู่เยอรมันนี่ก็จะเอิ้นว่าสต็อกโฮสนนะคะเนาะรู้สึกว่าจะเหี่ยวก็บ่เป็นหยังหลายเพิ่มผู้ได้นะจ๊ะเนาะดอกกุหลาบก็โอเคค่ะแถวนี้กุหลาบก็โอเคมันบ่แห้งบ่เหี่ยวเนาะกุหลาบเลื้อยนะคะดอกลิลลี่ก็โอเคจ้าบ่เสียหายอีหยังนะคะกุหลาบขาวชนิดวิเชียนนะคะก็บ่เสียหายจ้าแต่ว่าต้นพริกแอลนี่ตีล่ะมันจะเกิดให้แอลบ่เนาะนี่นะกุหลาบนะส่วนมากกุหลาบเนี่ยท่านคุณก็จะตัดไปแล้วล่ะจ้านะคะเพราะว่ามันฉ่ำเนาะลูกท่อแอลกับล้นเสียหมดเลยนะคะใบทั้งอย่างกับล้นแล้วกันเนาะอุ้ยดอกไม้แอลเริ่มเกิดดอกอีกแล้วคือเริ่มเกิดยอดอีกแล้วจ้ะสวยคลิมาติกสวยๆจ้ะคลิมาติกก็สวยเนาะพอเสียหายอย่างมากไม้จ้ะดอกไม้ของแอลโชคดีนะคะเดี๋ยวแอลจะต้องหาใหม่มานั่นแหละอุ้ยลูกแม่สวยไว้ดอกกุหลาบขาวนอตติงเกลนะคะหอมกลิ่นอ่อนๆระมุนเลยมาจ่ายเอามากที่สุดเลยนะมาเกเรตโอก็กำลังจะบานนี่เดี๋ยวดอกหญ้าเลดี้ของแอลสวยมากเลยจ้ะอันนี้คือดอกหญ้าเลดี้เนาะนะคะสวยๆจะเอาไปต้มชาก็ได้หรือว่าเอาไปจัดดอกไม้ก็ได้นะคะกินแบบสลัดก็ได้เนาะจ้ะเนาะอุ้ยเห็นบ่จ้าดอกไม้ในบ้านแอลดอกราชินีไข่มุกก็กำลังจะบานสวยเลยจ้ะอุ้ยนะคะกล้วยไม้ด้วยเดี๋ยวเฮายางไปเบิ่งข้างล่างเนาะว่าดอกไม้ของท่านขุนอีหยังเสียหายบ่จ้านะคะนี่จำได้บ่จ้าดอกกุหลาบเนาะที่แอลเฮ็ดปูนใส่นะคะเอาหินใส่เนาะจ้าเนาะกุหลาบก็โอเคเว้ยสวยเดี๋ยวแอลจะต้องมามัดนะคะเดี๋ยวแอลจะต้องมามัดมันขึ้นแล้วหอมนะคะสองข้างทางเปนอนของแอลนะคะจะมีดอกกุหลาบกินเนาะนะคะสวยมากเลยจ้ะโอเคหอมกินหอมจากกุหลาบพันธุ์นี่เนาะส่วนมากแอลจะเอากุหลาบหอมเขามาปลูกในบ้านนะคะดอกบูตันกับเฉาเนาะกับเฉามีบางดอกกับเฉาแล้วนะจ๊ะเนาะนะคะส่วนนี่ก็คือต้นวอลนัทนะคะกับไข่แน่นะคะเกิดดอกเกิดใบออกมาแล้วแต่ว่าปีนี้คงจะบ่มีวอลนัทให้เก็บนะคะเพราะว่าดอกมันถือเก็ดน้ำแข็งแช่หมดไปแล้วนะจ๊ะถือเกล็ดน้ำแข็งให้มันเฉาตายเนาะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือโอ้ไว้เห็นไหมเดี๋ยวแอลจะพาลงไปเบิ่งข้างล่างดอกไม้นะคะสวนของท่านขุนเนาะว่ามันเสียหายหลายบ่นะคะโอ้ยแอลจะต้องหาไม้ผูกดอกบูตันแล้วนี่นะมันดอกใหญ่เนาะพี่น้องโอ้แอลบ่ได้มาเบิ่งเขาเลยบ่มีเวลาให้เขาเลยช่วงนี้นะคะดอกบูตันสวยๆเพราะนั้นเดี๋ยวแอลจะเก็บไปใส่ใจการบานเนาะนะคะดอกกุหลาบท่านขุนก็เกิดแล้ว
บ่เสียหายอีหยังนะคะโอ้ยหอมดอกกุหลาบลีเลียนก็กำลังจะเกิดนะคะเดี๋ยวเขามาเบิ่งเดี๋ยวเขามาเบิ่งต้นนี้ของทางขุนก่อนต้นองุ่นเนาะจ้าเนาะโอ้ยปีนี้กะคิดว่ามันก็คงจะดกอยู่จ้าเกิดแล้วเนาะองุ่นนะคะจ้าอันนี้คือบ้านสวนของทางขุนเนาะจ้าเนาะดอกลิลลี่ก็กำลังจะเกิดแล้วนะคะปลูกดอกดาวเรืองนะคะขังเทิงเนาะปุ้ยเพิ่นปลูกดอกไม้เพิ่นนะจ้าดอกโคมไฟโคมญี่ปุ่นนะคะดอกพิทูเนียนยาเมาสิดอกเกราเนียนนะคะนี่เลยแล้วก็เปลือกไข่นะจ้าเนาะเปลือกไข่ที่พวกแอลกินนะคะแอลจะมาเอาถิ่งเนาะแอลจะมาบดให้มันละเอียดแล้วก็จะมาให้ไก่กินคือเก่าจะเพิ่มวิตามินและแร่ธาตุให้กับไก่นะจ้าเนาะนะคะส่วนนี้ก็เลื่อนเพาะช่ำของทางขุนเนาะจ้าเนาะอุ้ยดอกแตงกวาก็เกิดแล้วจ้าแตงกวานะคะดอกแตงก็เกิดแล้วเนาะทางขุนจะปล่อยให้มันเรื่อยๆขึ้นไปนะคะเรื่อยขึ้นไปเป็นอุโมงค์เนาะจ้าเนาะส่วนทางนี้ก็คือต้นต้นมะเขือเทศเนาะจ้าเนาะก็จะปล่อยให้มันขึ้นไปคือกันนะคะอุ้ยดอกเกิดดอกแล้วนะคะเกิดดอกแล้วสวยมากนะคะอันนี้คือดอกมะเขือเทศเนาะจ้าเนาะอุ้ยหลายเลยเดี๋ยวเอาจะต้องเอาไปปลูกของแอลแล้วนี่นะเดี๋ยวจะต้องเอาไปปลูกอยู่ระเบียงหลังบ้านแอลแล้วบัดนี้นะคะน่าสวยอะเนาะโอเคค่ะจ้าพายุหลุบเห็บเขานะจ้ามันก็บ่เสียหายหลายปันใดจ้าแอลโชคดีอยู่นะคะแต่ว่าผลไม้ของแอลปีนี้บ่เกิดนะจ้าเนาะเพราะว่าเกล็ดน้ำแข็งมันลงนะคะเห็ดดอกมันตายเนาะไม่มีผลไม้เลยจ้าปีนี้นะคะโอเคโอ้ยบัวแอลบ่เกิดเลยปีนี้เกิดใบดอกบ่ออกเลยจะตายอ่ะจ้าสรุปเราจ้าดอกไม้ของแอลบ่เสียหายหลายปันใดเนาะจ้าเนาะนี่เราจ้าทันเฮาอิดนี่อย่างลงไปเนาะเฮาก็มีความห่วงใยเฮาก็มีความสงสารเขาเนาะจ้าเนาะถึงเขาจะเป็นแค่ดอกไม้เขาก็มีชีวิตจิตใจนะคะบ่ว่าจะเฮ็ดอีหยังนะคะพี่น้องจ้าใส่ใจทำใช้ใจทำนะคะรักในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราชอบแล้วสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราแล้วก็คนรอบข้างค่ะคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมนะคะรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย